นี่นะคะรีวิวคืออยากจะบอกว่าบักม่วงต้นนี้ไม่ต้องใช้ไม้ต่อยยากนะคะอยู่ตามดินเลยค่ะโอ้ดอกนี้กำลังจะขึ้นนะคะ คือแบบก้มเก็บนะคะไม่ต้องใช้ไม้ต่อยค่ะ สามารถก้มเก็บนะคะนี่เลิศบ่อโอ้แบบนี้กำลังเกิดนะคะไม่ต้องใช้ไม้นะสามารถเก็บเอาเลยเลิศ